สูตื่นขึ้นมาก็หิวข้าวโลดมื้อนี้บ่มีหยังหลายที่พาไปเฮ็ดผัดคะน้าหมูสับแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งป้าพี่น้องมาไปนํกันครับผมอันดับแรกเราก็หั่นพริกไปก่อนเลยตามด้วยกระเทียมครับสับแรกๆเลยก็ดีครับผมกระเทียมนี่มื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังอยากเป็นพ่อครัวจักมื้อส่วนมากก็สิมีพ่อครัวประจำตัวอยู่แล้วครับการสิเป็นพ่อครัวมันบ่ง่ายสำหรับผมเลยเด้มันต้องมาเตรียมวัตถุดิบหลายๆอย่างป้าเว้าแล้วก็ไปผัดกันโลดใส่น้ำมันลงไปใส่กระเทียมใส่เนื้อแล้วก็พัดให้เข้ากันบัดนี้ใส่ผักคะน้าลงไปครับใส่น้ำเปล่าจักหน่อยใส่น้ำตาลใส่เต้าเจี้ยวตามด้วยซอสหอยนางรมครับเพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวจักหน่อยครับผมพอมีรสชาติขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่พริกสดลงไปครับผมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องย่างแซ่บ